ตอนมันนั่งยังบานเคยระเบียบใบวักชูไหมนะจังนี่คือระเบียบบัดวักชูไว้จังnhàชูบงปอนนั่งไงได้เชียงได้ทำไมได้ก็ดังที่ระเบียบบัดคือเยอะแบบนี้บัดมาเส้นในมนได้นะจังปบบอลของเขาคือบานโจแต่ขนมไทยตาซอยกาหายบานนี้คือเวลามีชาลขนมสัมเปียตโยเยอะไงบานในทาเวียนกลายเป็นเนื้อกาเยอะจะเอาแต่เราสามซับอินบรอดนะว่านั่นจะให้สามสักอินบรอดแมนเพรสแมนPSI ที่เตะอะไรนั่นจังมุนยังบัดคือยังบัดนิลกานี่มุนนิลกาสัมเปียบ่เยอะอ่ะคางคิวเลยยังต่อโจมเส้นนั้นบ่ยังบัดไอจิตเมาส์ก็ไปยังบัดอันนั้นหายบ้านยังบัดมอเตอร์ปั๊มบ่ยังโอเคคือปันนั้นจีการสลายจะให้ประตอบมาก็ยังตกระยะเปย์ให้ดับปรามในตีtớiดับใบดังทาติโยบ่ยังมีการเล็กๆออกหายคือโอเคไอ้จังออกคนชรา